วันนี้เรามารู้จักรากศัพท์ amble ที่หมายถึงเดินหรือเคลื่อนไหว เริ่มจากคำว่า ambulance หมายถึงรถพยาบาลที่มาจากแนวคิดยานพาหนะที่เคลื่อนที่เพื่อช่วยชีวิต amble แปลว่าเดินเล่นหรือเดินช้าๆอย่างสบายใจ preamble หมายถึงคำนำหรือบทนำของหนังสือมาจากแนวคิดการเดินนำก่อนเข้าสู่เรื่องหลัก somnambulist หมายถึงคนเดินละเมอคือคนที่เดินในขณะหลับ และสุดท้าย perambulate แปลว่าเดินตรวจรอบๆ เช่น ผู้ตรวจที่เดินสำรวจพื้นที่หรือเขตแดน คำทั้งหมดนี้มาจากรากเดียวกันคือ amble เท่ากับ walk move มาหรือเดินเคลื่อนไหว ซึ่งสื่อถึงการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทั้งในความหมายจริงและเชิงสัญลักษณ์ค่ะ